เจริญพรทุกคน เมื่อเช้าก็ฟังอยู่ที่วัดบ่ายมานี่อีกแล้วธรรมะแบบนี้มันเป็นคำพูดเพื่อสื่อความเข้าใจเท่านั้นธรรมะของจริงนอนอยู่ในโลงนั้นธรรมะของแท้สอนเราเกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตายป้าหน่งนะหลวงพ่อรู้จักมาราวๆ49 ปีตั้งแต่18เกิดปีเดียวกันแกไม่ค่อยแข็งแรงตอนมัธยมปลายเป็นเนื้องอกในสมองผ่าก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงมาตลอดแต่พื้นจิตใจเขาดีนะค่อนข้างร่มเย็นใจดีนานๆโมโหทิ้งส่วนมากอารมณ์จะเย็นๆไม่พอใจก็บ่นเบาๆนิดหน่อยช่วงปีหลังๆก่อนจะตายนะเข้าไปฟังธรรมที่วัดเป็นประจำทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ธรรมะพอใจมันสนใจได้ยินได้ฟังบ่อยๆใจเคล้าเคลียอยู่กับธรรมะก็การปฏิบัติมันก็ไม่ยากอะไรสติเขาดีนะสติพูดไม่ค่อยเป็นหรอกพูดไม่ค่อยได้แต่จิตเขาสบายสติไวมากพวกเราบางทีสู้เขาไม่ไหวด้วยซ้ำไปเขาจะตายนะเอ็นตัวลงไปบนที่นอนยังอุตส่าห์เอื้อมไปหยิบหมอนมารองนะถ้าตายเขาต้องตายให้ครบหลักสูตรนอนแล้วต้องหนุนหมอนด้วยไม่มีสตินะของอย่างนี้ขอกันไม่ได้ต้องฝึกเอาตอนนี้ป้าโหน่งเขาก็สอนธรรมะเราแล้วชีวิตทุกคนเดินทางเข้าใกล้ความตายเป็นลำดับไปไม่มีใครหนีพ้นหรอกบางคนนั่งเห็นหน้ากันอยู่เช้านะสายก็ตายก็มีนะเมื่อก่อนหลวงพ่อก็เคยเห็นอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งเราไปภาวนาอยู่บนภูเขาโรงครัวเนี่ยอยู่เชิงเขาแม่ครัวทำอาหารเสร็จแล้วให้คนอื่นกินซะเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วแกก็กินข้าวแกสำลักข้าวตายเนี่ยเห็นกันตอนเช้านะสายตายไปเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าท่านเปรียบชีวิตคนเหล่านี้แตกดับง่ายเหมือนหม้อดินถ้าคนอายุเยอะๆก็รู้จักหม้อดินยุคนี้ไม่รู้จักแล้วหม้อดินกระทบอะไรนิดนึงก็แตกแล้วอย่างบาตรพระสมัยโบราณเป็นบาตรดินจะต้องมีสติถือไม่ดีก็แตกชีวิตมันแตกดับง่ายหายใจเข้าแล้วไม่ได้หายใจออกก็ตายแล้วหายใจออกไม่ได้หายใจเข้าก็ตายอากาศเย็นเกินไปก็ตายอากาศร้อนเกินไปก็ตายอย่างป้าโหน่งเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนเกินไปขันธ์รูปประขันธ์ก็แตกสิ่งที่เรียกว่ารูปนะนิยามของมันก็คือสภาวะที่แตกดับได้ด้วยความร้อนความเย็นเป็นต้นอย่างนี้นะคือนิยามของคำว่ารูปนั่นเองร่างกายเรานะร้อนจัดก็ตายเย็นจัดก็ตาย
เป็นของที่ตายง่ายๆนะไม่ได้คงทนอะไรนักหนาหรอกเพราะคนส่วนใหญ่นะประมาทไม่มีใครคิดหรอกว่าตัวเองจะตายเร็วก็คิดว่าวันนี้ยังไม่ตายบางคนว่าปีนี้ก็ยังไม่ตายก็จะหลงอะไรเพลินๆหลงโลกไปวันหนึ่งเท่านั้นพอจวนจะตายจริงเริ่มวุ่นวายแล้วที่วัดมีเรื่อยๆนะใกล้จะตายแล้วรีบมาหาหลวงพ่อมาขอธรรมะโอ้จะขอธรรมะอะไรจะตายอยู่แล้วนี่ตอนแข็งแรงทำไมไม่ขอตอนจะตายแล้วมาขอธรรมะมันก็เหมือนคนเรือแตกตกน้ำแล้วมาถามหาวิธีว่ายน้ำมันไม่ทันกินหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเตรียมความพร้อมว่าตายยังไงถึงจะดีเราก็ต้องเริ่มลงมือฝึกจิตตัวเองให้ดีถ้าจิตเราดียังไงก็ตายดีถ้าจิตเราไม่ดียังไงก็ตายไม่ดีไม่มีใครช่วยใครได้อย่างมาหาหลวงพ่อแล้วจิตในขณะนั้นเกิดศรัทธาจิตก็เป็นกุศลขึ้นมาเวลาจะตายนึกถึงตัวนี้มันก็ไปดีได้ถ้าเวลาจะตายจิตมันคุ้นเคยกับความชั่วแล้วเกิดนิมิตที่ไม่ดีขึ้นมาอย่างบางคนชอบฆ่าไก่นะเชือดคอไก่ทุกวันต้องเชือดวันละตัวเลี้ยงเหล้าเพื่อนก็เชือดไก่ไม่ได้เชือดเองด้วยนะใช้ลูกน้องเชือดทุกวันเวลาจะตายนะจิตมันเกิดนิมิตเห็นภาพไก่ขึ้นมามีนิมิตเกิดขึ้นครูบาอาจารย์พอดีท่านอยู่ที่นั่นพอดีท่านก็ช่วยแผ่เมตตาไปก็รอดพ้นจากการเป็นเดรัจฉานได้เลื่อนยศขึ้นมานิดหนึ่งไปเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นภูมิที่ต่ำนะงั้นอย่างบางคนอยากเป็นหมาอยากเกิดเป็นหมาฝรั่งอะไรนะสัตว์เดรัจฉานมันเป็นภูมิที่ต่ำที่สุดแล้วมันเป็นภูมิของโมหะงั้นก็อย่าไปตั้งใจขอเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่คนแก่คนนี้แกก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นไก่อะแต่ภาพไก่มันเกิดขึ้นนี่อาศัยเคยทำบุญกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่หลวงพ่อนะครูบาอาจารย์ทางวัดป่าดีท่านมาที่บ้านพอดีแล้วแผ่เมตตาให้นิมิตไก่มันก็หายไปจิตมันก็ไปจับเป็นอสุรกายแทนสุรกายน่าเกลียดนะดูแย่กว่าเปรตอีกเปรตยังดูสวยงามเปรตมีหลายระดับนะเปรตบางชนิดก็รูปงามมากเลยพวกเปรตพระเป็นเปรตเยอะนะเปรตพระเนี่ยถ้าถือศีลดีแต่ตอนตายมีโลภะหน่อยเดินธุดงค์ไปในป่าแล้วหลงป่าหิวข้าวนะอยากจะหาข้าวมาฉันอะไรเงี้ยอุตส่าห์ภาวนามาทั้งชีวิตขณะที่ตายนะขณะจิตนั้นเท่านั้นเองก็ไปเกิดเป็นเปรตแต่ว่าเป็นเปรตที่ผ่องใสสว่างไสวผ่องใสงดงามแต่ว่าหิวเนี่ยจิตสุดท้ายนะตัวสำคัญเลยนะคนแก่คนนั้นพอแกเป็นอสุรกายลูกหลานก็ทำบุญพอทำบุญแล้วก็กำหนดจิตนะเขาก็นักปฏิบัติเหมือนกันกำหนดจิตขอเชิญพ่อมารับส่วนบุญพอกำหนดจิตเชิญนะหมาหอนเลยเป็นแบ็คกราวด์ไม่รู้พวกแต่งเรื่องผีชอบเล่าว่าหมาหอนแล้วหมามันหอนจริงๆนะเคยเจอหลายงานแล้วหมามันหอนแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าตลบทั้งบ้านเลย
ลูกที่เชิญพ่อมารับส่วนบุญนะรักมากเลยรักพ่อมากเลยพอได้กลิ่นเน่ามานะตกใจรีบบอกพ่อเลยพ่อไม่ต้องลำบากมาเดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวอุทิศไปให้นี่ความรักของคนนะรักกันมากเลยพอตายแล้วกลัวขอให้ไปที่ชอบอะเนี่ยชีวิตนะไม่มีความแน่นอนอะไรหรอกเมื่อเราจะต้องรีบสะสมแต้มของเราไว้ให้ดีทำทานรักษาศีลภาวนาต้องทำทานนะแต่ว่าภาวนาไม่เป็นมองไม่ออกเมื่อที่เราทำทานเนี่ยบางคนนะจำนวนมากเลยทำทานแล้วไม่ได้เสียสละจริงนะแต่ทำทานแล้วหวังผลอยากได้อย่างน้นอยากได้อย่างนี้อันนี้ทำบุญแล้วก็เจือกับบาปไม่ได้บุญ 100% หรอกก็ได้ความโลภแทรกเข้ามาด้วยบุญแบบนี้บุญกระพร่องกระแพร่งไม่สมบูรณ์งั้นถ้าเราจะสะสมคุณงามความดีจะทำบุญก็ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นยังไงทำด้วยใจที่เสียสละออกไม่ใช่ทำเพื่อจะเอาเข้าตัวบางคนทำบุญแล้วก็อยากได้ผลประโยชน์ตอบแทนอยากเอาเข้าตัวแบบนั้นได้บุญเล็กน้อยหรอกเพราะว่าจิตมันโลภที่สำคัญนะการทำบุญนะไม่จำเป็นต้องเสียสตังค์นะบุญมีตั้ง10 ประการที่จะทำได้อย่างเราเห็นคนเขาทำดีเราไปช่วยเขาทำก็เป็นบุญเป็นเวยาวัจจะไมยก็เป็นบุญเห็นคนทำความดีแล้วเราไปช่วยเขาอะไรไม่เห็นต้องเสียสตังค์เลยบุญเสียสตังค์มันก็มีอันเดียวทำทานชนิดวัตถุทานก็ต้องเอาของไปบริจาคแต่บุญส่วนใหญ่นะไม่ต้องเสียเงินหรอกทำให้เป็นเท่านั้นเองเห็นคนเขาทำดีแล้วดีใจกับเขาเป็นบุญละเห็นกิจการที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมไปช่วยเขาทำนี่ก็เป็นบุญนะเพราะฉะนั้นคนยากคนจนก็สามารถทำบุญได้ในขณะที่คนรวยคิดแต่ว่าจะเอาเงินจ่ายแล้วก็หวังมีชื่อเสียงให้หนังสือพิมพ์มาถ่ายรูปอะไรลงโซเชียลนะบุญอย่างนี้ก็พร่องกระแท่งไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราทำบุญทำคุณงามความดีนะทำด้วยใจที่สะอาดจริงๆนะบุญมันสูงกว่ากันสิ่งที่สูงกว่าการทำทานคือการรักษาศีลการทำทานมันมีหลายระดับนะเรื่องวัตถุทานเนี่ยต่ำสุดละอย่างเราบริจาคโลหิตหรือบริจาคร่างกายนี่เป็นทานที่สูงกว่าการให้เงินนะอย่างเอาเงินไปทำบุญเนี่ยทำง่ายแต่บริจาคโลหิตบางคนกลัวแล้วรักตัวกลัวเจ็บกลัวตายอะไรเงี้ยไม่กล้าที่จะทำงั้นคนที่ทำได้นะทำบุญสละเลือดเนื้อตัวเองได้เนี่ยบุญมันสูงนะสูงกว่ากันบุญที่สูงที่สุดคือการให้ธรรมะเป็นทานแต่เราจะให้ธรรมะเป็นทานได้เราต้องมีธรรมะนะถ้าเราไม่มีธรรมะเราก็ไม่ได้ให้ธรรมะเป็นทานจริงอย่างบางคนไปซื้อหนังสือธรรมะเอาไปแจกแล้วบอกว่าเป็นธรรมทานอันนั้นไม่ใช่ธรรมทานเป็นแค่วัตถุทานสิ่งที่เราให้คือวัตถุงั้นเราอยากทำธรรมทานเราต้องมีธรรมะก่อนแล้วเราให้ธรรมะแล้วต้องให้แบบไม่หวังผลนะจะได้บุญแรงเนี่ยแค่เรื่องทานนะมันก็กว้างขวางมากมายแล้วถ้าทำได้มีโอกาสทำก็ทำอย่างถ้าเราไม่มีธรรมะในตัวเราคนไหนเรารู้ว่ามีธรรมะครูบาอาจารย์ท่านนี้ครูบาอาจารย์องค์นี้เผยแพร่ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะไรเราไปช่วยงานเนี่ยเราเป็นผู้สนับสนุน
เราไม่ได้ให้ธรรมะโดยตรงเลยเราสนับสนุนอันนี้ก็เป็นบุญนะนั้นเห็นไหมว่าบุญไม่ต้องเสียสตังค์เยอะแยะเลยที่จะทำได้บุญถัดไปคือศีลถ้ามีศีลมันดียังไงศีลเนี่ยเป็นเครื่องมือข่มใจเป็นเครื่องมือข่มใจไม่ให้วิ่งตามกิเลสอย่างกิเลสคือความโกรธเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเราจะตีเขาละจะด่าเขาละจะฆ่าเขาละเรารู้สึกอย่างนี้มันผิดศีลนะเราอดทนเราอดกลั้นไม่ยอมทำผิดอย่างนี้เรียกว่าเรามีศีลเป็นเครื่องข่มใจตัวเองไม่ให้ทำชั่วแล้วถ้าดีกว่านั้นศีลมันเป็นเครื่องข่มใจนะไม่ทำตามกิเลสส่วนภาวนาเนี่ยเป็นเครื่องข่มกิเลสภาวนามันมีสองส่วนหนึ่งทำความสงบคือสมถะกรรมฐานเป็นเครื่องข่มกิเลสไม่ให้มีอำนาจเหนือใจกลับข้างกับศีลนะศีลเนี่ยข่มใจไม่ยอมแพ้กิเลสสมาธิชนิดสงบเนี่ยข่มกิเลสด้วยกำลังของสมาธิกิเลสก็ไม่มีกำลังที่จะมาครอบงำใจการภาวนาอีกระดับหนึ่งคือวิปัสสนากรรมฐานนะเรียนรู้เข้าไปถึงรากถึงเง่าของกิเลสขุดรากถอนโคนกิเลสเอาชนะกิเลสได้เด็ดขาดด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นตัวที่จะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงๆคือตัวปัญญานะคือความรู้ถูกความเข้าใจถูกอย่างเรารู้ถูกเราเข้าใจถูกว่าเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเมื่อก่อนหลวงพ่อชอบไปงานศพนะงานอื่นไม่ไปหรอกไม่ชอบไปงานศพนะใจมันพิจารณาธรรมะคนนี้เขาแสดงธรรมะให้เราเห็นแล้วเขาตายให้เราดูแล้วก่อนตายบางคนรวยบางคนมีชื่อเสียงมีอะไรต่ออะไรมากมายสุดท้ายไม่มีอะไรเลยที่จะติดตัวไปได้เหลือความดีความเลวถึงเวลาจะเผาศพลูกหลานก็มาอ่านประวัติไปฟังเรารู้จักคนที่ดีเนี่ยคนที่ตายฟังประวัติเราไม่รู้ประวัติใครทำไมมันดีเหลือเกินก็อวยกันไปตามธรรมเนียมแล้วก็อธิษฐานขอให้ไปสวรรค์ไม่ต้องอธิษฐานคนเราตายปุ๊บเกิดปั๊บตายเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นแหละไม่ต้องมานั่งรอให้เราอธิษฐานส่งไปที่โน่นส่งไปที่นี่หรอกสิ่งที่ส่งเขาได้คือกรรมกรรมสำคัญคือกรรมของตัวเขาเองแหละกรรมที่เราส่งให้บุญที่เราส่งให้นะบางทีก็ได้รับบางทีก็ไม่ได้รับโอกาสที่ได้รับนะมีไม่มากหรอกอย่างถ้าไปเกิดตายปุ๊บไปเกิดเป็นหมากรวดน้ำไปให้หมาไม่รู้เรื่องนะหรือไปเกิดเป็นคนเราทำบุญไปให้เขาไม่รู้เรื่องหรอกนะไปเป็นเทวดาพอตายปุ๊บขึ้นไปสวรรค์พวกเทวดาก็มาแสดงความยินดีคนที่เพิ่งขึ้นไปใหม่บอกเดี๋ยวหมดการต้อนรับแล้วจะกลับมาเยี่ยมญาติมิตรไม่ทันหรอกญาติมิตรตายไปหมดแล้วเวลาของมนุษย์กับสวรรค์ความเร็วแตกต่างกันระดับความเร็วไม่เท่ากันมิติมันต่างกันงั้นจะไปเป็นเทวดาเนี่ยเราทำบุญให้ไม่รู้เรื่องไม่ได้รับหรอกนี่ไปเป็นพรหมไม่ได้สนใจใครเลยทำความสงบเข้ามาหรือไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกไม่รู้เรื่องชีวิตจมแต่ความทุกข์รับส่วนบุญไม่ได้ตัวที่รับส่วนบุญได้จริงๆมันมีเปรตอยู่พวกหนึ่งนะเขาเรียกปารตูปชีวิกเปรตเปรตพวกนี้มันมีสภาวะที่ใกล้เคียงกับคนมากเลยทางอีสานบางทีก็ไปเรียกพวกนี้ว่าพวกบางบทนะเคยได้ยินไหมพวกบางบทพวกบางบทเนี่ยชอบไปอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์
เมื่อก่อนก็มีคนหนึ่งนะไปงานศพหลวงปู่เทศพอไปเผาศพเสร็จนะอีกวันหนึ่งเขายังพักอยู่ที่วัดสาขาก็ได้ยินเสียงคนกำลังอพยพขนข้าวขนของต้อนวัวต้อนควายนะพวกเนี้ยสภาวะมันเหมือนคนเลยนะมันทำมาหากินอะไรคล้ายๆคนอ่ะถามดูว่าจะไปไหนบอกจะย้ายที่อยู่แล้วตรงนี้ไม่มีเนื้อนาบุญอยู่ไม่ได้รับส่วนบุญแล้วก็จะหนีไปอยู่ที่อื่นที่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ภาวนาอยู่เนี่ยคนไม่เอาไหนนะแต่ทั้งเปรตมันยังไม่อยากอยู่ด้วยเลยมันยังย้ายบ้านหนีอพยพกันพากันไปเนี่ยมันมีสัตว์น้อยชนิดนะที่ว่าเราทำบุญแล้วก็รับได้อะเพราะงั้นเราไม่รู้ว่าเราตายแล้วเราจะเป็นสัตว์ชนิดไหนเพื่อความปลอดภัยเราสร้างบุญสร้างกุศลของเราด้วยตัวของเราเองไว้ก่อนไม่ต้องมารอให้คนอื่นเขาอุทิศให้เขาจะอุทิศหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเขาอุทิศให้แล้วเรารับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรที่แน่นอนสักอย่างเดียวเลยเพราะงั้นความดีใดๆก็ตามจะเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาความดีใดๆก็ตามมีโอกาสทำให้รีบทำอย่ารอไว้ก่อนอย่าผลัดเอาไว้ก่อนแล้วไม่ได้ทำแล้วก็เสียใจทีหลังเพราะฉะนั้นความดีมีโอกาสทำให้รีบทำจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังยิ่งคนรุ่นเราเนี่ยนะคนแก่ลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยสังคมมันเปลี่ยนการทำมาหากินมันเปลี่ยนคนโบราณทำไร่ทำนามีลูกมีหลานมากก็มีแรงงานมากทำนาได้เยอะอะไรเงี้ยยุคนี้ไม่ได้ทำมาหากินแบบนั้นแล้วมันเปลี่ยนเด็กโตขึ้นมาก็ไปเรียนที่อื่นจบแล้วก็ไปทำงานที่อื่นคนแก่ก็ตกค้างอยู่นะนี่คนแก่ที่ตกค้างอยู่นะภาวนาไม่เป็นนั่งสงสารนะก็นั่งนึกเมื่อไหร่ลูกหลานจะมาเยี่ยมอะไรต่ออะไรสังคมยุคนี้ไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมหรอกนะมันเลี้ยงตัวมันยังไม่รอดเลยนะจะมาดูแลเราได้ยังไงสังคมมันเปลี่ยนแปลงเร็วคนที่มีกำลังยังแข็งแรงยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงยังมีโอกาสนะเขาก็ลุยไปข้างหน้าเพื่อเอาตัวรอดคนแก่แล้วเป็นเครื่องพลุงพลังเขารู้สึกไม่มีประโยชน์นะบางทีก็ไม่ชอบไม่รักหรอกแต่ไม่มีเวลาไม่มีกำลังที่จะดูแลงั้นพวกเราเตรียมตัวแก่ไว้ให้ดีภาวนาไว้ให้ดีเถอะแล้วธรรมะคุ้มครองเราอย่างเราแก่แล้วเรามีธรรมะอยู่ในจิตใจคนเข้าใกล้เราก็ร่มเย็นยิ่งเราเข้าใจธรรมะนะเรามีลูกเยอะเลยบางคนมีลูกตัวจริงออกมาเองเป็นลูกของเราเองโตขึ้นมันก็ไปที่อื่นแต่เราให้ธรรมะเป็นทานเป็นทานใหญ่นะเรามีลูกอีกจำนวนมากเลยลูกพวกนี้จิตใจจะเปิดกว้างพร้อมจะช่วยเหลือนี่มันเป็นระบบของชาวพุทธเรานะเรามีหน้าที่ภาวนาให้ดีพอเราภาวนาดีแล้วเราก็ช่วยสงเคราะห์คนอื่นแจกธรรมะเป็นทานเห็นไหมเราแจกธรรมะเป็นทานนะคนที่มีธรรมะมีศีลมีธรรมก็จะเข้ามาแวดล้อมเราก็จะอยู่ในแวดวงของคนมีศีลมีธรรมมีธรรมะไม่เงียบเหงาหรอกนะแต่บางคนเอาลูกเป็นสรณะนะไม่เคยภาวนาลูกไม่มาหาก็ด่าลูกแช่งลูกแล้วงั้นชีวิตที่หวังพึ่งคนอื่นไม่มีความสุขจริงแต่ไม่ว่าชีวิตจะดีหรือจะเลวนะสุดท้ายเราก็อยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้นแหละจากไป
โดยมีสมบัติติดตัวไปหรือว่าไม่มีจะต้องรอรับส่วนบุญของคนอื่นเราทำเอาเองได้ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำนะมีโอกาสทำทานก็ทำมีโอกาสรักษาศีลให้รักษาต้องรักษาชาวพุทธถ้าไม่รักษาศีลอย่ามาพูดเรื่องภาวนาทำไม่ได้จริงกระทั่งกิเลสหยาบๆยังสู้ไม่ได้เลยจะไปสู้กิเลสละเอียดได้ยังไงเราภาวนาเนี่ยนะเราสู้กับความหลงผิดนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะกิเลสตระกูลที่ละเอียดที่สุดคือตระกูลโมหะงั้นที่เราภาวนานะตัวที่เป็นศัตรูสุดยอดเลยก็คือตัวโมหะตัวโง่ตัวอวิชชากระทั่งกิเลสหยาบๆราคะโทสะโมหะยังสู้ไม่ไหวอ่ะแล้วจะไปสู้กิเลสชั้นครูชั้นปรมาจารย์ได้ยังไงเมื่อเราต้องฝึกตัวเรานะทั้งทำทานมีโอกาสทำก็ทำแต่บอกแล้วว่าทำทานไม่ใช่แค่จ่ายเงินนะมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ช่วยเห็นหมาอดอยากสงสารมันให้อาหารมันสักมื้อหนึ่งก็ยังดีอะไรเงี้ยแต่อย่าไปผูกพันรักใคร่ถ้าผูกพันรักใคร่ตอนตายนิมิตหมาเกิดขึ้นมาไปเป็นลูกไอ้ตัวนั้นแหละก็ไม่ดีสรุปก็คือมางานศพทั้งทีคนตายเขาได้แสดงธรรมะให้เราดูว่าเกิดแล้วตายแน่นอนพวกเรายังไม่ทันจะตายเรามาฟังธรรมะเพื่อเตรียมตัวตายยังมีศักดิ์ศรีเตรียมตัวตายอย่างคนมีปัญญาแบบลูกศิษย์มีครูไม่ใช่ตายแบบอนาถาตายแล้วก็ต้องมาวิ่งตะกายนะขอให้คนแผ่ส่วนบุญให้อะไรนะหวังพึ่งอะไรอย่างนั้นพวกผีพวกเปรตนะอายุมันยืนกว่าคนนะสมมติว่ามันเป็นเราไปเป็นเปรตเนี่ยลูกหลานเราทำบุญให้เราเหลนเราตายแล้วเรายังไม่ตายเลยไม่มีใครทำบุญให้เรานะต่อไปก็เป็นผีไร้ญาติจนได้พวกนี้อายุยืนกว่ามนุษย์เพราะฉะนั้นทำไว้ด้วยตัวเองปลอดภัยที่สุดวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้แหละพอสมควรประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งไม่ต้องให้พรเสียเวลา